changes. Life. Life.ไปครับไปหาที่ตะกางเต็นท์กัน วันนี้เราอยู่ที่หาดเทียนทะเลนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงครึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ น้ำทะเลใสมาก
ณจุดนี้ก็เป็นหาดนางรำนะครับน้ำนี่ใสมาก